สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมากับในซีรีส์ Q&A นะคะ EP 5 นะคะ #AskWarmInna นะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะหลังจากเป็นอาจารย์ที่จุฬาได้ประมาณ 1-2 เดือนนะคะคือวอมเนี่ยก็ได้เจอนิสิตนักศึกษานะคะโดยเฉพาะนิสิตปีหนึ่งนะแล้วเขาก็ถามวอมว่าทำไมวอมถึงเรียนวิศวะเคมีนะคะแล้วก็มาสอนเป็นอาจารย์นะคะจริงๆแล้วเพื่อนวอมเนี่ยถามวอมมานานแล้วแหละตั้งแต่วอมเลือกเรียนตั้งแต่ปริญญาตรีนะคะวอมก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยมาทำวิดีโอเลยดีกว่าว่าทำไมวอมถึงเลือกเรียนวิศวะเคมีแล้วก็วิศวะเคมีเนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างจบแล้วเป็นอะไรได้บ้างนะคะคือคำถามทุกอย่างที่เกี่ยวกับวิศวะเคมีนั่นเองคือถ้าใครเปิดมาโดนช่องวอมหรือว่าเปิดมาโดนวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกนะคะคือวอมเนี่ยทำช่องนี้เกี่ยวกับชีวิตตอนที่วอมเป็นนักศึกษานะคะที่ประเทศอังกฤษนะคะตั้งแต่ปริญญาตรีโทเอกนะคะปริญญาตรีเนี่ยวอมเรียนเกี่ยวกับทางด้านวิศวะเคมีนะคะจากมหาวิทยาลัย Newcastle University นะคะเป็นตอนเหนือของประเทศอังกฤษนะคะแล้วก็ตอนป.โทนะคะก็ยังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเดิมนะคะแต่ว่าอยู่ในสาขา Clean Technology นะคะซึ่งก็ยังอยู่ในสกูลของวิศวะเคมีอยู่นะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยวอมได้เรียนปริญญาเอกนะคะในวิศวะเคมีนั่นเองนะคะ PhD in Chemical Engineering แต่ว่า PhD ของวอมเนี่ยจะมีติ่งของ biology นิดนึงนะคือมันจะค่อนข้าง interdisciplinary ระหว่าง chemical engineering กับ biology นะคะแนะนำตัวกันเสร็จแล้วนะคะเราก็มาเข้าประเด็นกันดีกว่าวิศวะเคมีคืออะไรนะคะวิศวะเคมีเนี่ยก็คือแขนงวิศวะอย่างหนึ่งนะคะที่ออกแบบด้าน process ที่เกี่ยวกับสารเคมีนั่นเองนะคะในสเกลที่แบบใหญ่เป็นโรงงานอะไรอย่างนี้นะคะจะเน้นไปทางด้านออกแบบเครื่องปฏิกรณ์นะคะหรือว่าออกแบบ process ทั้งหมดเลยตั้งแต่ raw material ไปจนถึง product นั่นเองนะคะคือหลายๆคนนะคะที่ไม่รู้เกี่ยวกับอาชีพวิศวะเคมีเนี่ยก็จะเข้าใจผิดว่าวิศวะเคมีเนี่ยมันก็เหมือนกับนักเคมีไม่ใช่หรอคือนักเคมีนะคะหรือว่าเคมิสเนี่ยเขาจะเน้นไปทางด้านดู reaction อย่างเดียวแบบโมเลกุลแล้วก็สารเคมีที่เป็นแบบ structure แบบละเอียดลงลึกเลยนะคะแต่ว่าวิศวะเคมีเนี่ยก็จะเป็นสายทางด้าน apply ของเคมีนะคะพอตอนเวลาเพื่อนๆนะคะหรือว่าพี่ๆน้องๆเนี่ยชอบถามว่าวิศวะเคมีเนี่ยมันเป็นวิศวะแนวไหนเหรอวอมก็จะชอบบอกว่าวิศวะเคมีเนี่ยมันก็คล้ายๆเป็นคอนดักเตอร์นะคะของวิศวะหลายๆแขนงนะคะมารวมกันเพราะว่าวิศวะเคมีเนี่ยก็ต้องทำงานกับวิศวะในทางด้านอื่นนะคะที่เป็นวิศวะทางด้านเชิงลึกนะไม่ว่าจะเป็นวิศวะไฟฟ้าmechanical engineering นะคะวิศวะเครื่องกลพูดง่ายๆก็คือวิศวะเคมีนะคะคล้ายๆเป็นคอนดักเตอร์นะคะที่อยู่ในโรงงานนะคะที่ควบคุมนู่นควบคุมนี่นะคะทำไมนะคะวอมถึงเลือกวิศวะเคมีนะคะคือเอาตรงๆเลยนะคะเมื่อก่อนเนี่ยตั้งแต่เด็กๆนะคะตอนที่วอมอยู่ไฮสคูลนะคือวอมก็คิดง่ายๆนะคะพ่อกับแม่วอมนะคะคือแม่วอมเนี่ยเป็นนักเคมีนะคะเคมิสส่วนคุณพ่อวอมนะคะเป็น Civil Engineer นะคะวอมก็เลยอยากจะแบบว่าอยากทำอะไรที่ไม่เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยเหมือนวอมก็คิดว่าแต่ว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่เก่งทางด้านนี้วอมน่าจะมาเรียนวิศวะเคมีดีกว่านะคะซึ่งเป็นลูกผสมของ2 อย่างเข้าด้วยกันนะคะวิศวะกับเคมีนะก็เลยกลายเป็น Chemical Engineer นะคะแต่คือจริงๆแล้วพอไปเรียนจริงๆแล้วอ่ะคุณพ่อคุณแม่วอมอ่ะช่วยวอมไม่ได้เลยนะคะเพราะว่ามันเป็นคนละแขนงกับที่คุณพ่อคุณแม่วอมเรียนมาเลยนะคือวิศวะเคมีเนี่ยมันจะมีความเคมีนิดๆนะคะตอนเวลาเรียนนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็น engineering หมดเลยนะคะแต่ว่าก็ไม่ใช่แบบ civil engineering ไม่ใช่วิศวะแบบโยธานะเพราะว่าวิศวะเคมีเนี่ยก็ต้องเรียนอะไรที่มันเกี่ยวเนื่องกับสารเคมีในเชิงวิศวะนั่นเองนะคะอีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่วอมเลือกเรียนวิศวะเคมีเนี่ยเพราะว่าคือวอมเนี่ยใจลึกๆตอนที่อยู่ไฮสคูลนะคะคือวอมเนี่ยอยากจะเป็นอินโนเวเตอร์นะอยากจะผลิต product เป็นของตัวเองนะคะวอมก็เลยคิดว่าเรียนวิศวะเคมีน่าจะดีแล้วก็วอมเนี่ยชอบเรียนเลขด้วยนะตอนเรียนวิศวะเคมีนะคะต้องเรียนอะไรบ้างคือในฐานะที่วอมกลายมาเป็นอาจารย์จุฬานะคะไม่ได้เป็นนิสิตนักศึกษาแล้วนะใน 2-3 เดือนที่ผ่านมานะคะแล้ววอมเนี่ยก็ดีใจมากเลยนะที่ได้เป็นอาจารย์จุฬาที่ภาคเคมีเทคนิคนะคะเพราะว่าภาคนี้เนี่ยเป็น
ที่แรกนะคะของประเทศไทยเลยนะที่สอนเกี่ยวกับวิศวะเคมีนะคะปีแรกนะคะนิสิตนะคะก็จะต้องเรียนเกี่ยวกับ chemistry นะคะแต่ว่าเคมีในปี1นะคะก็จะค่อนข้างลึกกว่าตอนที่ทุกคนเรียนในไฮสคูลมานะคอร์สหนึ่งนะคะที่วอมชอบตอนที่วอมเรียนวิศวะเคมีเนี่ยก็คือ Mass Heat and Energy Balance ก็มีการคิดคำนวณเยอะมากนะคะดูว่ามวลสารเท่าไหร่เข้าไปแล้วก็จะออกมาจาก process อันนั้นเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะต้องใช้ heat เท่าไหร่ต้องใช้พลังงานเท่าไหร่ในการออกแบบ process อันนั้นนั่นเองนะคะคอร์สอีก2คอร์สนะคะที่จะต้องเจอแน่นอนนะคะถ้ามาเรียนวิศวะเคมีเนี่ยก็คือ thermodynamics นะคะแล้วก็ reactor design นะคะคำถามสุดท้ายนะคะที่พบเจอบ่อยๆนะคะคือไม่ใช่กับแค่วอร์มคนเดียวนะคะส่วนใหญ่นิสิตเนี่ยก็จะชอบถามว่าพอจบแล้วเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะคะส่วนใหญ่นะคะพอคนที่จบวิศวะเคมีไปแล้วเนี่ยเขาก็จะไปทำอุตสาหกรรมเกี่ยวกับทางด้านการผลิตน้ำมันนะคะปิโตรเลียม refinery อะไรพวกนี้นะคะบริษัทน้ำมันนะคะที่แบบค่อนข้างจะยักษ์ใหญ่แล้วก็ต้องการวิศวะเคมีเนี่ยก็จะมี Shell Exxon Mobil แล้วก็ British Petroleum นะคะ BP นะคะก็เป็นเพลเยอร์ที่ค่อนข้างใหญ่ในอุตสาหกรรมวิศวะเคมีนะคะแต่ว่าถ้าในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีปตทนะคะ SCG นะคะ SCG เนี่ยเขาก็จะทำผลิตพลาสติกแล้วก็เกี่ยวกับซีเมนต์นั่นเองนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะวิศวะเคมีเนี่ยสามารถเข้าไปได้หลายอุตสาหกรรมมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารและยานะคะผลิตวัคซีนตอนนี้นะอุตสาหกรรมผลิตเครื่องสำอางก็ได้เหมือนกันหรือว่าผลิตของใช้ที่เกี่ยวกับสารเคมีไม่ว่าจะเป็นผงซักฟอกน้ำยาสระผมแต่ว่าถ้าในช่วงเรียนวิศวะเคมีนะคะได้เรียนเกี่ยวกับ biochemistry ด้วยนะคะก็สามารถเข้าไปอยู่ทำงานเกี่ยวกับ biotechnology ก็ได้ด้วยนะคะเทคโนโลยีชีวภาพนั่นเองนะคะเอาละค่ะนั่นก็คือคำถามทั้งหมดนะคะที่หลายๆคนชอบถามวอมเกี่ยวกับวิศวะเคมีนะคะก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะคะเกี่ยวกับทางด้านวิศวะเคมี chemical engineering นะเผื่อที่ใครหลายๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องๆนะคะที่จะดูว่าเราควรที่จะเรียนคณะไหนดีเรียนวิศวะเคมีดีไหมเหมาะกับเราไหมนะคะก็หวังว่าจะเป็นความรู้ให้ได้นะถ้าใครอยากจะถามอะไรวอร์มนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างเลยนะคะแล้วก็เขียน hashtag นะคะ #askwarminna นะคะถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วอร์มด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากดูวิดีโอจากวอร์มอีกนะคะอย่าลืมกด subscribe ได้ด้านล่างเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพราะว่าถ้าวอร์มอัปโหลดวิดีโอเนี่ยทุกคนก็จะได้รู้นะคะว่าวอร์มอัปโหลดอะไรยังไงตอนไหนนะวอร์มก็ขอจบวิดีโอแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย